าวสารบ้านเมืองการเมืองสิพักเล็กสิพักหน่วยมันจะไปร่วมกันขอต่อรองรัฐมนตรีนะครับพรรคการเมืองต่างๆกันดูได้ว่าแย่งกันเด้แย่งกันที่สิเป็นรัฐบาลผู้ใดกระเฮี้ยนกระหือรืออยากเป็นร้ายแต่ว่าอันนี้คือฝ่ายที่อยากเป็นรัฐบาลฝ่ายของคสช.ของท่านประยุทธ์อยู่ในขณะนี้และอีกฝ่ายหนึ่งตรงข้ามครับพรรคอนาคตใหม่โดนก่อนนะ112นะว่ากันไปธนาคารกับเขาสภาพบ่ได้อีกฝ่ายหนึ่งก็โดนคดีอีกฝ่ายหนึ่งก็เอามันแบบครบสูตรเลยมันเป็นขบวนการเก่าๆมุกเก่าๆของกลุ่มอนุรักษ์นิยมในไทยครับวางแผนอำนาจก็เชื่อใจคนอื่นว่าที่บริหารประเทศได้นอกจากกลุ่มของเจ้าของนะอันนี้คือเรื่องของการเมืองครับแต่ว่าต่อไปนี่ครับมันก็เกี่ยวกับการเมืองคือกันเพราะว่ามันเป็นนโยบายจากนักการเมืองมากคือ1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์นี่แหละเริ่มมาตั้งแต่ปี 2544นะครับมีนโยบายในหน่วยงานราชการนะครับภาพพี่ภาพน้องอายุหากินประจำสร้างงานสร้างอาชีพผมขึ้นหัวขอไว้ในไล่บอกว่าผมสีมาคุยเรื่องเล่ชนกลไนของในระบบราชการที่ผมเข้าไปคุยนะครับกับหน่วยงานราชการจังหวัดขอนแก่นครับสมัยก่อนผมก็เป็นประธานโอท็อปคือในคัดเลือกจากพี่น้องประชาชนบ่แม่นคัดเลือกจากเจ้าหน้าที่ซุมือนี่เด้ครับเจ้าหน้าที่อยากได้ก็ล็อบบี้กันเดาสมัยก่อนได้ไปเลือกกันห้องประชุมพลใหญ่ของจังหวัดขอนแก่นพลละยกมือกันนะครับผู้ใดอยากได้ผู้ใดให้ไปแสดงวิสัยทัศน์นะครับผมก็ได้เป็นประธานอยู่2 สมัยอันดับแรกที่ผมเข้าไปก็คือผมลดอำนาจรัฐนโยบายหนึ่งนี่แหละดึงงานของรัฐที่ข้าราชการเขาทำอยู่แล้วผมเอามาซอยคือมาซอยงานแล้วผมก็ต้องไปลู่เรื่องของประมาณเรื่องของการจัดงานเรื่องของการแผนงานที่เฮ็ดจังใดพัฒนาโอท็อปจังใดแล้วผมก็พยายามประชุมผู้ประกอบการดูเพื่อทราบความต้องการของเขาผมไปเฮ็ดจังซี่เลยเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาบ่ยอมสมัยก่อนนี่ครับมีบุคลิกเป็นเจ้าคนนายคนเด็กข้าราชการก็กับเขาเดียวก็ได้เขายอมหรือเขาต้องพนอครับแต่บังเอิญมันก็เป็นคนอย่างนั้นผมก็บ่แม่นไทยการไรการศึกษาผมก็มีการศึกษาอยู่กันผมก็รู้เรื่องหลักการหลักเกณฑ์กฎหมายระเบียบของราชการพอสมควรดังนั้นผมก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยต้องบริการประชาชนบ่เป็นนายประชาชนซึ่งรัฐบาลช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ให้อำนาจประชาชนนี่หลีนะครับต้องให้ข้าราชการทำตัวเป็นผู้รับใช้ประชาชนครับบริการประชาชนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแต่ว่าข้าราชการเนี่ยเขาเป็นสันดานศักดินานะครับเขาจะต้องรู้แล้วก็เก่งกอไทยบ้านว่าสันต่อไทยบ้านเขาไปนี่ไทยบ้านต้องไปยกมือไหว้เขาเด้เขาบ่ได้ยกมือไหว้เขาก่อนเด้เขาจิตทำตาเป็นเมื่นบ่เห็นเฮาให้เฮาเห็นแล้วก็นี่คือลักษณะจังซี่แล้วข้าราชการผู้ใดทำตัวบ่ดีบ่อยู่ในกรอบก็ลองอีกผมมีการประชุมกันข้าราชการทั้งหลายก็หาว่าผมมีนักร้องแล้วก็ติจินนินท่ากันเว้ากันมากคนของไปอำเภอใดพ่อช่อไถทรงมากเป็นลักษณะเว้าเหยียดหยามเว้าเหยียดความรู้ความสามารถของไทยบ้านคือเขาสิมองไทยบ้านเป็นจังซั่นอันนี้ลักษณะหนึ่งที่ผมไปบอกแล้วเฮามีความคิดอีหยังที่นอกเหนือจากที่เขาบ่คิดเขาสิบ่เห็นเฮาเขาสิบ่เห็นด้วยกับเฮาครับเขาพยายามสิคัดค้านเฮาแล้วพยายามสิใส่ลายป้ายสีโจมตีเฮาลดเครดิตความน่าเชื่อถือโดยใส่คนคือกันนี่แหละในกลุ่มประเภทเดียวกันสร้างขบวนการโลมนุษย์คือสร้างกระบวนการริ้วล้อของเขาขึ้นมาเขาก็สร้างมาจากไผจากพวกที่มักประชดแย่งสอข้อเขาเนี่ยละก็ให้ประโยชน์นิดๆน้อยๆให้ไปขายงานนั้นให้ไปขายงานนี้เรียกว่าเป็นผู้สนิทสร้างขบวนการพวกนี้เป็นหลอกสร้างขบวนการพวกนี้ขึ้นมาเป็นเพื่อมัดบ้านคนที่มีความคิดเห็นต่าง
ผู้ใดมาเว้ามาว่ามาติมาตำหนิเจ้าหน้าที่ว่าบ่ดีจังพวกนี้ที่ด่าหน้ากันออกมาเลยเนี่ยมันสิคล้ายกับเป็นองค์ลักษณ์พิทักษ์เขาว่าซั่นเถาะมันจะเป็นคือกันแบบระบบการเมืองเลยที่ผมเคยบอกแล้วถ้ามีเรื่องเล่าอีหยังที่มันเกิดขึ้นเฮาเห็นบ่สมมาภาพพ้นเฮานำเสนอร้องเรียนให้ดำเนินการเป็นตรวจสอบแต่บ่ไปตรวจสอบเด้ครับแต่กลับมาตรวจสอบผู้ร้องเรียนคือกันกับการเมืองในระดับประเทศแล้วมันจะเป็นมุกนี้เลยครับในสังคมข้าราชการที่ผมไปพ้อมาอันนี้ถือว่าเป็นเล่ห์เหลี่ยมครับแล้วที่เขาคืนบ่ได้เป็นหยังเพราะว่าทางรัฐบาลเขามีนโยบายมาให้ประชาชนเขาไปมีส่วนร่วมบูรณาการร่วมกันกับข้าราชการสิทำงานหยังก็แล้วแต่ประชาชนต้องมีส่วนร่วมถ้าประชาชนบ่มีส่วนร่วมโครงการนั้นบ่ออกเขาเห็นประชาชนเนี่ยเขาขี้เดียดหลายบางคนเนี่ยครับผมก็บ่ยอมคือกันแล้วผมเห็นนิสัยเจ้าบ่ดีผมก็มีหนังสือร้องเรียนคือกันมีเที่ยนึงอยู่โรงแรมโคสาอบรมเจ้าหน้าที่ที่ผมร้องเรียนเครียดหลายหาว่าผมไปตำหนิเขาไม่จับแขนผมทกแม่ขอโทษถ้าแม่นผมใจบ่เย็นพ่อเนี่ยผมทื่นลงแล้วครับปากแตกแล้วครับปากครึ่งจมูกครึ่งแล้วแต่ว่าผมอยู่ในวุฒิภาวะที่เป็นผู้นำผมก็เลยต้องยิ้มนะครับยิ้มใจดีสู้เสือว่าคือเขายังมีลักษณะว่าเขาเป็นเจ้านายเฮาอยู่คุณเป็นประชาชนแต่ว่าในที่สุดผมกับฝืนความคิดความอ่านเขาบ่ได้เขาหาวิธีทางที่สิลบผมเอาผมออกจากประธานผมบอกสมัยก่อนเลยครับในระบบราชการโอท็อปที่ผมเกี่ยวเลยครับมาประชุมกันเอาเจ้าหน้าที่พ่อช่อผู้เจ้าหน้าที่ที่เป็นริ้วล้อของเขาแหละครับน่าเพื่อเอาผมออกแต่ว่าในกลุ่มผู้ประกอบการเดียวกันเขาบ่ยอมเขาก็ยังเลือกผมไว้อยู่คือเก่าจนในที่สุดผมต้องลงมาอำเภอใช้ระเบียบการเงื่อนไขกฎหาแต่เอาประธานไหมเอาคนไหมมาร้อยเฮ็ดว่าสักในที่สุดผมก็รู้จากการเป็นประธานที่ย้อนเล่ห์เหลี่ยมกลไกของระบบทั้งราชการนะครับนี่ละที่ผมเลยมาเว้าให้ฟังบัดนี้จังเอาเร็วๆจังค้าขายกันที่หาดใหญ่จบขึ้นนี่ครับงานจบวันที่16 ถึง 10อยู่เส้นทางหาดมีคนรายงานผมมาครับเอานี่ล่ะเร็วๆเนี่ยครับว่าโดยภาพร่วมตายขายพอดีคำว่าตายนี่คือขายพอดีนะครับแต่บ่มีเป็นความได้แน่เป็นบางรายก็ว่ากันไปแต่ซุ่มมูเจ้าสมย่อมว่าค่าปากค่าเว้ากันรับสภาพไปครับแต่ว่าผมนี่บ่เอาน้ำครับถ้าอันใดมันบ่ดีผมบ่เอานะครับถ้าอันใดมันดีผมก็สิเอาถ้ามูเจ้าผู้ประกอบการทั้งหลายร่วมโตกันนะครับถ้าบ่ได้มองดีบ่ไปมันสิไปได้บ่มันสิเฮ็ดจังได๋จะคิดว่าบ่มีคนซอยเหลือเขามีครับเขาเป็นคนข้าราชการที่ประพฤติตัวบ่ดีเอาเปรียบไทบ้านยกตนคุ้มกันถ้าหน่วยงานนั้นทำงานบ่ดีบ่ดียุบครับโอนงานไปให้หน่วยงานอื่นที่เขามีศักยภาพพอที่มีประสิทธิภาพพอไอ้ที่เอาเงินมาใส่มันเป็นเงินแผ่นดินเป็นเงินภาษีว่าเป็นเงินส่วนตัวถ้าเป็นเงินส่วนตัวของเขาเนี่ยผมก็บอกจังน้อยครับกราบอีกตั้งหากขอบคุณหลายๆแต่วันนี้เป็นเงินภาษีงานราชการมีหน้าที่ดำเนินการเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีหม้องค้าหม้องขายเขาจะไปค้าไปขายสาเหตุเขาปากได้แน่ไหมนี่ระบบตัวนี้แหละมันเฮ็ดให้ระบบโอท็อปมันเสียครับย้อนข้าราชการมีพฤติกรรมจังซี่มันก็เลยหน่อยลงหน่อยเดี๋ยวเทรุ่นผมสิไปหาเบิ่งหม่องงบประมาณที่ลงครับจังศูนย์โอท็อปมันอยู่ในป่ามันหาโลกลากว่างเปล่าอยู่หม่อไรเนี่ยนะครับโรงเรียนโอท็อปมีอีหยังแน่นะครับงบประมาณได้ลงไปเท่าใดกลุ่มใดเดี๋ยวผมสิคอยสาธยายออกคอยตรวจสอบกันไปถ้าได้มันดีก็สิคนนี่แหละไปแจ้งบ่แพ้ให้ปปงปปชหรือปปทให้มาเบิ่งตรวจสอบนำกันกับผมใจเย็นๆมีการตรวจสอบแน่ครับเรื่องมื้อนี้ผมบ่ปล่อยปละละเลยหรอกยิ่งมีคนต้านผมยิ่งมีคนบอกว่าผมลอยถ้วยแล้วเพื่อสิลดเครดิตผมเห็นแก่ได้เห็นแก่ตู่บ่ได้เขาบ่ให้งานก็เลยมาใส่ลายป้ายสีเขาบ่แม่นครับผมมีแต่สิออกครับผมสิไปเฮ็ดอย่างอื่นครับเฮ็ดอันนี้แค่เป็นเฮ็ดเป็นลิ้นๆนะครับ
ผมมาอาศัยมารวยน้ำโมนี่เนาะเขาเห็นอย่างอื่นเขาขายปลาแดกก็ซื้อเขาก็รวยเราขอบคุณหลายๆครับสวัสดี